ชีวิตจะง่ายแค่ไหนถ้าคุณมีเครื่องมือที่สามารถควบคุมชีวิตคุณได้เพียงแค่ปลายนิ้ววันนี้เราจะมาพูดถึงหนังเรื่องคลิกกันค่ะซึ่งเป็นหนังไซไฟคอมเมดี้ดราม่าปี 2006 เลยนะคือเรื่องนี้เนี่ยก็นำแสดงโดยดาราที่ใครๆหลายคนเนี่ยคุ้นหน้านะคะนั่นก็คืออดัม แซนเลอร์นั่นเองค่ะเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นเมื่อไมเคิลสถาปนิกตัวเอกของเรื่องผู้มีชีวิตยุ่งแต่กับงานและการหาเงินอยู่ตลอดเวลาจนทำให้เขาเนี่ยแทบไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวเป็นที่รักของเขาเลยวันหนึ่งเขาบังเอิญไปพบกับรีโมทคอนโทรลที่เรียกได้ว่าสามารถควบคุมชีวิตเขาได้เพียงแค่ปลายนิ้วมันเป็นได้มากกว่ารีโมทธรรมดาทั่วไปที่เรารู้จักไม่ว่าจะความสามารถในการกรอชีวิตไมเคิลให้ไปข้างหน้าหรือว่ากรอดูอดีตของเขาและยังมีฟังก์ชันที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือเขาสามารถใช้รีโมทเพื่อข้ามช่วงเวลาที่น่าเบื่อหรือช่วงเวลาที่ต้องรอคอยได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเขาทำงานชิ้นล่าสุดเสร็จเขาจะได้เลื่อนขั้นเขาก็สามารถกรอส่วนปัจจุบันที่เขายังทำงานไม่เสร็จไปหาตอนที่เขาเลื่อนขั้นแล้วได้เลยแต่ว่าหลังจาก fast forward ไปเขาจะอยู่ในภวังค์ auto pilot หรือโหมดตอบโต้อัตโนมัติซึ่งมันคือการที่ตัวเราอยู่แต่ไม่มีสติกับทุกอย่างรอบตัวปัญหาจึงเริ่มเกิดขึ้นจากการที่เขาใช้ความสามารถของรีโมทอย่างไม่บรรยาบรรยังแถมเจ้ารีโมทตัวนี้เนี่ยก็มีระบบ AI สามารถจดจำวิธีการใช้ของผู้ใช้ได้ด้วยว่าชอบกรอชีวิตไปในสถานการณ์ไหนแล้วมันก็ชอบใช้งานเองอัตโนมัติเมื่อผู้ใช้ตกอยู่ในสถานการณ์นั้นๆเอาเป็นว่าชีวิตของไมเคิลเนี่ยก็โดน fast forward ไปแบบรัวๆเลยทีเดียวแบบที่เขาเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้เลยตรงจุดนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวโกลาหลต่างๆที่มันเปลี่ยนชีวิตไมเคิลไปตลอดกาลสรุปนะคะเรื่องนี้ก็คือเกี่ยวกับคนที่บ้างงานมากๆแล้วก็ได้พรวิเศษนั่นก็คือรีโมทนั่นเองค่ะเขาใช้รีโมทนะคะในการโกงเวลานั่นเองค่ะและตอนสุดท้ายนะคะเขาก็ตระหนักได้นะคะว่าการโกงเวลาหรือว่าการข้ามช่วงเวลาที่มันแบบแย่ๆไปในชีวิตเนี่ยคือการกระทำของคนที่โง่นั่นเองค่ะเพราะช่วงเวลาแย่ๆนี่แหละค่ะคือการสื่อถึงการมีตัวตนและการใช้ชีวิตอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะความสร้างสรรค์ของโลกไซไฟเนี่ยเป็นอะไรที่เราส่วนตัวเนี่ยชอบอยู่แล้วนะคะแล้วสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเนื่องจากรีโมทมันค่อนข้างอเนกประสงค์มากๆเลยค่ะไม่ว่าจะกรอชีวิตกลับไปดูในช่วงเวลาต่างๆในสถานที่ที่มันเกิดขึ้นในความทรงจำเราหรือว่าจะไปในอนาคตเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยมันทำให้เราแบบเชื่อมากๆเลยเนาะทุกอย่างที่มันออกมาในฉากเนี่ยผ่านการดีไซน์ออกมาแล้วเนี่ยมันรู้สึกทำให้เราเชื่อได้ว่ามันมีโลกที่มันมีรีโมทนี้อยู่จริงๆนะนอกจากนี้ลองลงมานะก็ชอบการที่มันแทรกข้อคิดต่างๆเนาะโดยการที่เล่าเรื่องแบบง่ายๆเหมือนกับนิทานของเด็กนะที่แบบแฝงข้อคิดไว้ทีหลังซึ่งมันออกมาในรูปแบบคอมเมดี้ด้วยทำให้ทุกเพศทุกวัยเนี่ยก็เข้าถึงกันง่ายเนาะแล้วตอนนั้นที่เราดูครั้งแรกนะก็คือดูตอนที่มันเข้าโรงเลยก็คือปี 2006 นะก็รู้สึกว่าไม่ได้เข้าใจยากเท่าไหร่เนาะสำหรับเด็กถ้าสมมติแบบมันก็คล้ายๆกับการเล่านิทานนะคะแล้วพอแบบได้กลับมาดูอีกทีนึงก็รู้สึกแบบเฮ้ยผูกพันอะมันแบบเก็ตมากขึ้นว่าแบบว่าต้องการจะสอนอะไรเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะคะแล้วสิ่งที่ทำออกมาไม่ค่อยน่าประทับใจคนส่วนใหญ่ที่ดูหนังเรื่องนี้เนาะก็อาจจะเป็นเรื่องมุกตลกหรือว่าการแสดงแบบอดัม แซนเลอร์นั่นเองที่คนหลายคนอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่นะคะซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยก็คิดว่าพอให้อภัยให้ได้นะสำหรับการดูครั้งแรกและครั้งเดียวเนาะแล้วเรื่องมุกตลกเนี่ยคิดว่าไม่ควรจะแบบฟังแล้วเก็บมาคิดเยอะอาจจะปล่อยให้เป็นตามโฟลว์ของมันอะไรอย่างนี้จะดีกว่านะคะลองมาคิดดูดีๆนะคะถ้าในชีวิตจริงเนี่ยเรามีรีโมทอัจฉริยะแบบนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็มักจะทำแบบไมเคิลเนาะนั่นก็คือการข้ามช่วงเวลาที่ไม่น่าจดจำไปแล้วก็วาร์ปไปสู่ช่วงเวลาที่เรารอคอยในอนาคตนั่นเองค่ะแล้วมัลตี้นะคะคนที่ให้รีโมทกับไมเคิลเนี่ยเขาก็บอกนะว่าทุกคนเนี่ยล้วนอยู่ในช่วงออโต้ไพลอตในสถานการณ์ที่พวกเขาเนี่ยไม่อยากจดจำหรือว่าในช่วงเวลาที่พวกเขารู้สึกเบื่อนั่นเองค่ะแต่จริงๆเราคิดนะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่รู้จักช่วงเวลาที่แย่ๆเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะเข้าใจได้ว่าช่วงเวลาที่ดีๆเนี่ยเป็นยังไงนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราไม่ให้ความสนใจกับสิ่งรอบข้างเลยเนี่ยเราจะมีความสุขได้ยังไงกันสาระสำคัญของหนังเรื่องนี้เนี่ยก็อยากจะพูดเรื่องการใช้ชีวิตและการแบ่งเวลาและก็ครอบครัวนั่นเองนะคะถ้าตัดเรื่องความเป็นหนังตลกหรือว่าไซไฟออกไปเนี่ยเรื่องราวนี้นะคะก็เป็นการเล่าถึงชีวิตจริงของคนยุคปัจจุบันนะที่ให้เวลากับการทำงานมากกว่าให้ความสำคัญกับคนรอบตัวอย่างเช่นครอบครัวเป็นต้นเนาะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราย้อนกลับมาคิดนะว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราควรทำในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่นั่นเองค่ะนั่นแหละค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวหนังเรื่องคลิกนะคะสำหรับคลิปนี้ใครที่เคยดูแล้วก็อย่าลืมมาพูด
พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันเนาะหรือว่าใครที่ยังไม่เคยดูนะพอไปดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมมาคุยกันได้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเรายังมีอีกช่องทางหนึ่งในการรับข่าวสารต่างๆจากช่อง Cinetory นั่นก็คือ Facebook Page นั่นเองนะคะใครยังไม่เป็นไลค์ก็ไปไลค์ด้วยนะคะยังไงก็มีเรื่องราวดีๆให้ติดตามมากมายเนาะค่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีบ๊ายบาย